าดข้างล่างเรานะคะทุกคนคือมันดูสวยมันดูมีกิจกรรมเยอะน่าเล่นมากๆเลยแต่ว่ากู๊ดไม่ไหวจริงๆมันร้อนมากเลยคุณผู้ชมเพิ่งรู้นะคะว่าคำว่าโคนี่ไอแลนด์เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษค่ะโคนี่เนี่ยเป็นภาษาท้องถิ่นก่อนที่คนยุโรปเขาจะมายึดบริเวณตรงนี้ไว้ความหมายเขาเนี่ยตอนแรกไม่เข้าใจหมายถึงยังไงเขาบอกว่าคำว่าโคนี่ไอแลนด์เนี่ยแปลว่าดินแดนไร้เงาเราก็งงมากเลยทำไมถึงไม่มีเงาพอมาเดินเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมโอ้โหแดดเนี่ยส่องลงมาตรงหัวเป๊ะเลยนะคะแทบจะไม่มีเงาของคนเลยร้อนมากๆเพราะว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอยู่ใต้สุดเลยเวลาแดดมาปุ๊บก็จะโดน100%เลยล่ะค่ะปุ๊บก็เลยคิดว่าตอนนี้เที่ยงบ่ายๆถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวจะป่วยพาทุกคนไปเที่ยวต่อไม่ได้นะคะเราจะไปหลบร่มกันก่อนค่ะในอควาเรียมของนิวยอร์กนะคะไปดูกันว่าเขามีสัตว์น้ำอะไรให้เราได้ดูกันบ้างแต่งตัวสบายๆเนอะอยู่ชายหาดก็ชุดว่ายน้ำก็ได้กางเกงขาสั้นก็ได้หรือจะมาแบบพี่ท็อปก็ได้ค่ะกางเกงขายาวเสื้อยืดได้หมดโอ้ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะที่ยอมแพ้กระแสงแดดมากันเยอะมากไม่ไหวใช่ไหมคะพี่ท็อปไม่รอดนะไม่รอดร้อนมากวิธีการซื้อบ่าย2ง่ายมากใช่ค่ะอันนี้ใช่ค่ะโอเคคือเดี๋ยวนี้มันเป็นตั๋วแบบง่ายๆแบบนี้เนาะชื่อ please thank you The next line show is at 3 o'clock and it's first come first serve. You can also use these tickets for the poly theater, but do it last because once you leave, there's no entry. Okay, thanks. นี่เราอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้คือคิดในใจยังไง ยังไงก็ได้ขอแค่ไม่ร้อน มีหออนุรักษ์มีน้อง ใหญ่เหมือนกันนะ ไม่รู้แมวน้ำหรือว่าซีไลออน ซีไลออน มีบีเวอร์ อยากไปดูชาร์ ชาร์ก มีจักอันนี้ยังไม่เท่าไหร่อันนี้น้ำจิ้มใช่แถมน้ำจิ้มนะ น้องๆที่มาทัศนศึกษาว้าวกันแล้วแบบกรี๊ดกราดมากน้องบอกว่าอู้ปลาตัวใหญ่มากเลยนี่อันนี้เหมือนจะเป็นเริ่มต้นจากปะการังเพราะว่าที่เนี่ยนอกจากจะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์แล้วเนาะก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้น้องๆหนูๆได้มาเรียนเรื่องของแบบสัตว์น้ำเรื่องของปะการังกันด้วยน้องจะว่ายมาโชว์ตัวตลอดเลยสีฟ้านวล เขากินอะไรนี่ต้องเจอน้องกรีนครับ กริมเมเรย์เขาน่าจะอยู่ในซอกหลืบป่ะคะ ใช่ครับผม Mikey, are you finished looking? Sure. มากับเด็กเยอะก็จะดูเครียดนิดหนึ่งนะคุณครูแต่กูสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคือถ้าอันเนี้ยที่เราดูกันอ่ะมันจะเป็นปลาที่อยู่ตามแนวปะการังสีสันสดใสมากถึงเท่าที่ดูเนี่ยจะไม่ใช่ชนิดที่มีอยู่ในบ้านเราในเขตร้อนเนอะ
แต่เขาจะมีความโดดเด่นคือสีเขาจะสดมากสีเหลือง สีแดง สีฟ้า พอเข้ามาปุ๊บแล้วรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากค่ะมาอีกแล้วฮัลโหลกูดว่านะคะคุณผู้ชมตรงเนี้ยแหละค่ะปะการังทะเลแปซิฟิกเนี่ยป๊อปปูล่าที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าเด็กๆทุกคนมาที่นี่ใช่ไหมคะคุณผู้ชมเขาก็จะมาบริเวณกระจกตรงนี้เลยแล้วมาส่องดูนะคะ เจ้าปลาสีน้ำเงินที่เป็นเพื่อนของนีโมค่ะถ้าใครเคยดูนะคะ เรื่องตามหานีโมเนี่ยจะมีปลาเขาเรียกปลาหน้าวัวค่ะสีน้ำเงินตรงนู้นก็มีหางเหลืองๆเห็นไหมคะนั่นแหละค่ะเนี่ยมีเยอะเลยดอรี่ของเรานะคะ แล้วพอมีดอรี่ตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะคุณผู้ชมน้องๆหนูๆเนี่ยพอเขาตื่นตาตื่นใจกับตรงนี้เสร็จไปตรงนู้นต่อมีอะไรรู้ไหมคะตรงนั้นจะมีนีโมหรือเขาเรียกว่าคลาวน์ฟิชเนาะหรือว่าปลาการ์ตูนนี่เห็นไหมนู่นสีส้มๆตัดสีขาวแต่จริงๆพี่ท็อปปลาการ์ตูนมันมีหลายสีป่ะคะ มีหลายสีครับ อย่างดำขาวนั่นใช่ปลาการ์ตูนป่ะคะ มันก็เป็นสายพันธุ์เดียวกัน อุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะแล้วจากตรงเนี้ยที่เป็นโซนแปซิฟิกใช่ไหมคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคือสัตว์น้ำแล้วก็ปลา มันมีความหลากหลายทั่วโลกเลย แล้วพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เนี่ยเขาอยากให้ทุกคนได้เห็นความแตกต่างของปลาทั่วโลก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแอฟริกาค่ะอุ๊ยน้องๆตื่นตาตื่นใจมาก และที่กูชอบมากเลยคือที่เนี่ยสังเกตลักษณะการจัดของเขาไหมคะ เหมือนจะเป็นก้อนหินเนาะพี่ท็อป แล้วก็จะมีเหมือนเป็นรูปทรงอะไรลึกๆเข้าไปอย่างเงี้ย มันทำให้ตัวของสีปลาดูเด่นขึ้นเยอะเลย ไอ้พวกเนี้ยมันจะเหมือนปลาหมอสี ใช่กำลังจะบอกว่าสีมันเหมือนปลาหมอสีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นปลาน้ำจืดใช่ไหมคะ อันนี้เค็ม เค็ม เฮ้ย Great Lake ไม่น่าเชื่อเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากเลยแต่เข้ามาข้างในเย็นค่ะ เย็นสบายมาก เหมือนที่นี่เวลาอยู่ในห้างอยู่ในอาคารเขาเปิดแอร์กันเย็นมากเลยนะคะ จากตรงโซนนี้เป็นแอฟริกาใช่ไหมคะ นี่ มาดูกันดีกว่าว่าน้องๆเขามานั่งดูอะไรกันตรงนี้อุ้ยปิรันย่านี่ ปีนัญญาท้องแดงนู่น ดูอร่อยเนาะตึงเขาบอกว่าประธานาธิบดีเทโอดอร์ รูสเวลต์เนี่ยแหละค่ะ เป็นคนแรกเลยที่ทำให้ปิรันย่าดูชั่วร้าย เพราะเขาเป็นคนเขียนว่าปิรันย่าที่มาเป็นฝูงเนี่ย พอมันหิว มันก็กินวัวทั้งตัวเลย ดูอย่างเงี้ยไม่น่ากลัวนะ ดูสวยด้วยซ้ำอะแต่พออ่านแล้วก็รู้สึกแบบน่ากลัวจริงค่ะ แล้วทำไมเขาไม่กินปลาตัวเล็กๆอะคะ ก็อาจจะไม่ใช่อาหารของเขาหรือว่าอยากจะอิ่ม โอ้เคยมีคนบอกว่าอะไรนะ มีปิรันย่าในเจ้าพระยาใช่ไหมคะเราจะได้ดูว่าจริงๆปิรันย่าที่น่ากลัวเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างนี้ เอามาแล้ว โชว์ตัวแล้วก็หายกลับไป เนี่ยเขาดูฟูลเทิร์นด้วยนะคะ อันนี้
คนไปอยู่กันเต็มเลยโอ้โหยังไม่เห็นหรอกแต่กูเห็นแล้วปลาตัวใหญ่มากอืมอันนี้เป็นปลาจากอเมริกาใต้หมดเลยอะค่ะทุกคน ตัวใหญ่ ใช่ปลาตัวใหญ่มากค่ะ แต่จะบอกว่าคนที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะ ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็กนะ คือจะเป็นแบบน้องที่แบบเล็กๆ2-3 ขวบจริงๆพอเห็นแล้วเขาจะว่าอู้ปลาเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้คือปลาน่าจะเป็นเหมือนกับปลาบึกหรือปลาดุกวะคะเป็นญาติกัน ไม่ใช่อ่ะพวกนี้มันโอ้โหมันจะเปลี่ยนพันธุ์ปลาไปเรื่อยๆไม่มาสักทีเดี๋ยวตัวเล็ก นี่ไงปลาเทวดาเซลล์โซลนี่คือสิ่งวัจล่า ใช่ Striped Leopardus ใบผ่านไปแล้ว โอ้พี่ท็อปปลาตัวใหญ่มากอะจริงๆที่นี่มันมีหลายอาคารมากเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอาคารแรกแค่ได้เห็นปลาขนาดเนี้ยก็คุ้มแล้วอะปลาเทศบาลกับปลาเทวดาจะมาจากอเมริกาใต้เลย น่าจะใช่ ต่อไป เขาตัวสูงจัง คนที่นี่ตัวสูงว้าวพี่ท็อป อุ๋งเหรอ ใช่อุ๋งโอ้ยลุกขึ้นมาด้วย น้องติดใจแมวน้ำไม่ยอมไป น่ารัก อุ้ยสวัสดีอุ๋งอุ้ยมีเขากอดกันด้วยนะ โอ้ซีไลออนสิงโตทะเล เป็นบ่อใหญ่เขาเลยอ่ะ จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะ นี่ มัน ไง นอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ต้อง2 ตัว นี่ปลาฉลามอุ้ยเพนกวิน อุ้ยน้อง มันไม่ต้องอยู่ อ๋อ ทีแรกจะถามว่ามันไม่ต้องอยู่เย็นเหรอ ลืมไปว่าตอนไปแอฟริกาใต้ก็ ใช่ ร้อน เขาบอกเพนกวินอ่ะ มันมีหลายเขาเรียกนะหลายสายพันธุ์ไอ้ที่เราเห็นขั้วโลกใต้อ่ะ มันจะต้องแบบหนาๆ ขนเยอะๆ เขาเรียกว่า Emperor Penguin อันนี้ไม่ใช่ นี่ไงเขาบอก some like it hot เราชอบคิดว่าเพนกวินเนี่ยต้องอยู่ในน้ำแข็งอยู่ในหิมะ แต่จริงๆ เนี่ยมีแค่ 5 ชนิด จากทั้งหมด 17 ชนิดเท่านั้นที่ต้องอยู่ที่แอนตาร์กติกา ที่อื่นเนี่ยจริงๆ อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมาก เจ้าเนี่ยก็คือเจ้าตัวที่เราเห็นกันที่แอฟริกาใต้ตอนเราไปหาดเพนกวินจำได้ไหมคะ มันคือ Blackfoot Penguin เนี่ย
หลบนี่ก่อนดีกว่าค่ะ ร้อนมากเลย ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับกลุ่มอาคารหลาย ๆ อาคารเนาะ โซนเนี้ยจะเป็นโซนปลาฉลามค่ะ คือเป็นแบบองค์กรต่างๆ ที่ช่วยดูแลมั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นมูลนิธิของครอบครัวอะไรแบบเนี้ย อ่า โอ้โหคุณผู้ชม ตรงนี้มันเหมือนเป็นอุโมงค์ท้องทะเลเลย มีฉลามอยู่ด้านบนด้วยสวยมาก เต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม่ได้มีแค่ตัว2 ตัวนะคะ ดอรี่ ลงมาหาแล้วอันเดินหนีดิ บาย นิทรรศการฉลามตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเยอะที่สุดเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ตั้งแต่อุโมงค์ฉลามที่เราเข้ามา แล้วก็ในอควาเรียมแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีฉลามหลากหลายสายพันธุ์มากๆ แต่ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เพราะเขาบอกว่าเขาจะพาเรามารู้จักกับนิวยอร์กในแง่มุมที่เราเนี่ยไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นมาก่อนที่ไหนใช่ไหมคะ นั่นก็คือใต้ทะเลนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ด้านหลังนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นปลาในท้องทะเลที่อยู่ติดกับนิวยอร์กทั้งหมดเลยค่ะ จุดประสงค์หลักๆนะคะ นอกจากเรื่องของความสวยงามความเพลิดเพลินแล้วเนี่ย
ที่พิพิธภัณฑ์นี้ก็ต้องการให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสวยงามรักแล้วก็หวงแหนธรรมชาติใต้ท้องทะเลของนิวยอร์กนั่นเองค่ะก็เลยจะมีการจัดแสดงไว้อย่างนี้นะคะ ให้เด็กทุกเพศทุกวัยได้มาชมกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้พามาทำความรู้จักนะคะ กับสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลนิวยอร์กกัน สวยงามยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็แปลกตามากเลยใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะกู๊ดขอเวลาสักครู่ค่ะ เก็บความรู้สึกดีๆเก็บภาพประทับใจของที่นี่นะคะ เสร็จแล้วจะพาทุกคนออกไปด้านนอกไปเที่ยวกันต่อค่ะ แต่ตอนนี้ขอไปร่ำลานะคะ น้องๆท้องทะเลนิวยอร์กก่อน